ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลอนไดอารี่ลำน้ำโขงที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์เป็นแม่น้ำที่คอยหล่อเลี้ยงชีวิตของผู้คนมานับชั่วอายุแต่ในขณะเดียวกันก็มีเรื่องราวความลี้ลับซ่อนอยู่แม่น้ำแห่งนี้ได้พรากชีวิตของผู้คนให้สาบสูญหายไปแล้วมากมายณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำโขงผู้คนในหมู่บ้านแห่งนี้ต่างใช้ชีวิตอันแสนเรียบง่ายพึ่งพาแม่น้ำโขงในการเพาะปลูกพืชผักและหาปูหาปลาเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตช่วงบ่ายแก่ๆวันหนึ่งยายจันและเอื้อยสองยายหลานที่กำลังเดินไปยังริมแม่น้ำโขงในมือของพวกเขาถือข้องและสวิงเพื่อมาจับปลาเล็กปลาน้อยกลับไปทำอาหารในมื้อเย็นทั้งสองพากันจับปลาจนเวลาล่วงเลยมาถึงยามโพลเพลแสงของตะวันค่อยๆลับขอบฟ้าจู่ๆเอื่อยก็ได้ยินเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือเธอหันไปยังต้นตอของเสียงก่อนจะเห็นหญิงสาวฝาแฝดสองคนที่กำลังจะจมน้ำทั้งคู่ตะเกียกตะกายเพื่อจะเอาชีวิตรอดก่อนจะพบว่าร่างของหญิงสาวอีกคนค่อยๆจมหายไปในน้ำทันใดนั้นก็มีชาวบ้านพายเรือผ่านมาเห็นและได้ช่วยเหลือหญิงสาวขึ้นมาได้หนึ่งคนก่อนจะพายเรือออกไปเอื่อยที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเธอจึงได้ร้องตะโกนบอกชาวบ้านว่ายังมีอีกคนจมอยู่ในน้ำแต่ดูเหมือนว่าชาวบ้านจะไม่ได้ยินเสียงของเธอเลยแม้แต่น้อยยายจันที่เห็นอย่างนั้นก็ประหลาดใจกับท่าทางของหลานสาวเอ้ยนั่นเองกำลังเรียกใครอยู่เหรอมีคนจมน้ำอยู่ตรงนั้นจ้ะยายฉันกำลังเรียกให้ชาวบ้านกลับมาช่วยเอ็งพูดอะไรของเอ็งข้าไม่ยักจะเห็นใครสักคนเอื่อยหันกลับไปมองก็พบเพียงความว่างเปล่าราวกับเหตุการณ์เมื่อครู่ไม่เคยเกิดขึ้นเธอรู้สึกมึนงงและสับสนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรกันแน่ท่ามกลางสายลมเย็นที่พัดผ่านและแสงอาทิตย์ที่ใกล้ลับขอบฟ้าท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงฉานยายจันจึงได้บอกให้เอื่อยรีบกลับบ้านตกดึกคืนนานเอื่อยที่กำลังนอนหลับอยู่ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเมื่อได้ยินเสียงเหมือนมีคนเรียกเธอดังมาจากด้านนอกด้วยความสงสัยเธอจึงตัดสินใจเดินไปเปิดหน้าต่างดูว่าเสียงที่เธอได้ยินนั้นเป็นเสียงของใครเธอกวาดสายตาไปทั่วบริเวณก่อนจะเห็นหญิงสาวคนหนึ่งที่ดูคุ้นตากำลังกวักมือเรียกเธออยู่ด้านนอกจู่ๆเธอก็ควบคุมตัวเองไม่ได้เอื่อยเดินตามหญิงสาวปริศนาไปราวกับคนไร้สติจนมาถึงบริเวณริมแม่น้ำโขงเอื่อยก็รู้สึกตัวขึ้นมาอีกครั้งก่อนจะพบว่าเธอกำลังยืนอยู่ในน้ำพร้อมกับร่างของหญิงสาวผมยาวที่กำลังยืนหันหลังอยู่เบื้องหน้าของเธอพร้อมส่งเสียงหัว
หัวเราะออกมาอย่างน่าขนลุกจู่ๆร่างนั้นก็ค่อยๆหันกลับมาเผยให้เห็นใบหน้าและร่างกายที่ซีดเผือดเนื้อตัวเปียกโชกไปด้วยเมือกขาวเอื่อยที่เห็นอย่างนั้นก็ถึงกับตกใจอ้าปากค้างเสียงพายกระทบน้ำที่ดังแว่วมาแต่ไกลจากเรือลำเล็กของไอ้ขามและไอ้เปียกสองเพื่อนรักที่ออกมาหาปลาที่แม่น้ำโขงแห่งนี้เป็นประจำท่ามกลางแสงจันทร์และแสงตะเกียงที่พกมาด้วยคอยส่องสว่างแค่พอให้เห็นบรรยากาศรอบตัวทันใดนั้นไอ้เปียกที่นั่งอยู่หัวเรือได้เหลือบไปเห็นร่างของหญิงสาวคนหนึ่งที่ยืนอยู่บริเวณริมแม่น้ำโขงไอ้เปียกจึงหยิบตะเกียงขึ้นมาส่องดูด้วยความสงสัยนั่นมันอีเอื้อยนี่วะมายืนทำอะไรคนเดียวกลางค่ำกลางคืนแบบนี้วะน้องเอื้อยมาทำอะไรแถวนี้เหรอจ๊ะให้พี่ไปส่งไหมไอ้เปียกและไอ้ข่าที่มักจะมาหาปลาอยู่บริเวณริมน้ำโขงเป็นประจำ เมื่อเห็นหญิงสาวยืนอยู่คนเดียวจึงได้ทักทายด้วยท่าทีหยอกล้อแต่ทว่าหญิงสาวกลับยืนก้มหน้านิ่งเงียบไม่มีท่าทีจะตอบกลับมาจู่ๆร่างนั้นก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นทำเอาไอ้ขามและไอ้เปียกถึงกับขวัญผวาเมื่อเห็นเอื้อยที่ตอนนี้ในตาแดงก่ำจ้องเขม็งมาที่พวกเขาอย่ามายุ่งกับกู ไอ้ขามและไอ้เปียกตกใจกับสิ่งที่เห็นอยู่เบื้องหน้าทั้งสองได้กระโจนลงจากเรือและว่ายน้ำหนีไปคนละทิศละทางในคืนนั้นผีอีเอื้อยได้ออกอาละวาดหลอกหลอนผู้คนที่ออกมาหาปลาบริเวณแม่น้ำโขงจนอกสั่นขวัญผวาไปตามๆกันเช้าวันต่อมาเอื่อยได้สะดุ้งตื่นขึ้นเธอมองไปรอบตัวก็พบว่าตัวเองนอนอยู่ในห้องหญิงสาวพยายามนึกถึงเรื่องราวเมื่อคืนนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เธอจำได้ว่าเห็นหญิงสาวคนหนึ่งที่หน้าตาคล้ายเธอแต่ดูน่ากลัวซึ่งเอื่อยก็จำได้เพียงลางๆเท่านั้นวันนี้เอื่อยและยายจันก็ได้มาทำบุญที่วัดเหมือนอย่างเคยท่ามกลางสายตาของชาวบ้านที่มองมาพร้อมกับเสียงซุบซิบนินทาว่ามีคนเห็นผีหน้าตาเหมือนอีเอื่อยเมื่อคืนนี้ผีเผลออะไรของพวกเองก็เมื่อคืนนี้ไงไอ้ขามกับไอ้เปียกมันเจอผีหน้าเหมือนอีเอื่อยยืนอยู่ที่ริมโขงพวกเองอย่ามาว่าร้ายหลานข้าผีที่ไหนจะเข้ามาในวัดได้เสียงโวกเวกโวยวายของยายจันดังไปทั่วศาลาจนหลวงพ่อขาวต้องเดินออกมาห้ามปรามซึ่งท่านก็พอได้ยินมาบ้างว่ามันเกิดอะไรขึ้นและได้บอกพวกชาวบ้านว่าไม่ต้องเชื่อกับข่าวลือให้มากนักเพราะไอ้ขามกับไอ้เปียกอาจจะตาฝาดไปเองก็ได้ก่อนจะบอกให้ทุกคนแยกย้ายกันกลับเหลือเพียงยายจันกับหลานสาวที่นั่งกันอยู่2 คนเมื่อเอื้อยได้ยินสิ่งที่ชาวบ้านพูดเธอจึงเล่าเรื่องราวที่พอจะจำได้เมื่อคืนนี้
ให้หลวงพ่อขาวและยายจันฟัง ดวงชะตาของโยมช่วงนี้ต้องเจอกับเคราะห์หนัก เจ้ากรรมนายเวรจากชาติก่อนเขาไม่ยอมปล่อยโยมไปง่ายๆมันทำบุญกรวดน้ำให้มากๆเพื่อจะช่วยผ่อนหนักให้กลายเป็นเบา เมื่อได้ยินอย่างนั้นเอื้อยจึงทำได้เพียงน้อมรับคำเตือนจากหลวงพ่อก่อนจะก้มกราบลาด่านไอ้ขามและไอ้เปียกได้มาหาผู้ใหญ่ลีแต่เช้ารวมถึงชาวบ้านคนอื่นๆทั้งสองได้ยืนยันว่าเห็นผีหน้าตาเหมือนอีเอื้อยมายืนอยู่ที่ริมโขงจริงๆไม่ได้ตาฝาดแต่อย่างใดและให้ผู้ใหญ่ลีช่วยจัดการกับเรื่องที่เกิดขึ้นเอาละพวกเอ็งไม่ต้องกังวลไปข้ารู้จักหมอผีฝีมือดีจากฝั่งลาวอยู่คนหนึ่งเดี๋ยวข้าจะไปรับมาปราบอีผีตัวนี้เองเมื่อพูดจบผู้ใหญ่ลีก็หันไปสั่งลูกน้องคนสนิทให้รีบเตรียมเรือเพื่อนั่งไปฝั่งลาวทันทีตกเย็นวันนั้นผู้ใหญ่ลีที่นั่งเรือข้ามแม่น้ำโขงกลับมาพร้อมหมอผีจากฝั่งลาวเมื่อมาถึงหมอผีคำปันก็ได้บอกกับพวกชาวบ้านว่าแกจะเตรียมทำพิธีอยู่ที่ริมโขงเพื่อปราบผีในคืนนี้เมื่อได้ยินอย่างนั้นผู้ใหญ่ลีจึงได้เกณฑ์คนให้ไปจับตัวอีเอื้อยมาทันทีช่วงดึกคืนนั้นผู้ใหญ่ลีพร้อมกับกลุ่มชาวบ้านได้บุกเข้าไปจับตัวเอื้อยสองยายหลานมีท่าทีตกใจเป็นอย่างมากยายจันได้แต่อ้อนวอนขอให้ปล่อยหลานสาวของตนไปแต่ก็ไม่เป็นผลพวกมึงจับตัวมันไปผู้ใหญ่ลีได้สั่งให้ชาวบ้านจับตัวหญิงสาวแล้วเดินมุ่งหน้าไปยังลานพิธีที่หมอผีได้จัดเตรียมไว้เมื่อมาถึงหมอผีคำปานก็ได้สั่งชาวบ้านให้นำสายสิญจน์มามัดร่างของเอื้อยไว้กับเสาไม้จากนั้นหมอผีเฒ่าก็ได้หยิบไม้หวายอาคมขึ้นมาก่อนจะเริ่มสวดบริกรรมคาถาแล้วฟาดไปที่หญิงสาวเอื้อยกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดทรมานอีผีร้ายมึงเป็นใครมึงออกจากร่างนางเด็กนี่ซะร่างของเอื้อยค่อยๆแปรเปลี่ยนกลายเป็นร่างของผีร้ายที่ดูน่ากลัวเนื้อตัวซีดเผือดในตาแดงก่ำจ้องมองมาที่หมอผีคำปันอย่างโกรธแค้นร่างนี้ต้องเป็นของกูพวกมึงอย่ามายุ่งนางผีร้ายเปล่งเสียงกรีดร้องดังกังวานจนแสบแก้วหูทันใดนั้นหมู่มวลเมฆหมอกก็ได้เคลื่อนตัวมาปิดบังแสงของดวงจันทร์จนทำให้บรรยากาศโดยรอบค่อยๆปกคลุมไปด้วยความมืดก่อนจะเกิดลมพายุรุนแรงขึ้นทั่วสารทิศผีสาวได้ปลดพันธนาการจากสายสิญจน์ที่มัดตัวเธอเอาไว้และทำลายลานพิธีจนสิ้นซากเมื่อหมอผีคำปานได้เห็นนางผีร้ายแผลงฤทธิ์ก็เกิดอาการตกใจเพราะไม่เคยเจอผีตนใดผีมีฤทธิ์เดชมากมายเพียงนี้หยุดสร้างเว
วรสร้างกรรมต่อกันเถิดเวรกรรมที่สร้างร่วมกันมาก็เป็นเพียงอดีตที่ไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ หากยอมปล่อยวางโยมก็จะได้หลุดพ้นจากความทุกข์นั้น หลวงพ่อขาวได้กำหนดจิตแผ่เมตตาให้กับดวงวิญญาณผีร้ายทันใดนั้นผีสาวก็เริ่มสงบลงก่อนจะปล่อยมือจากหมอผีหลวงพ่อได้เทศนาถึงการละทิ้งจากความโกรธความเกลียดชังทั้งหลายที่จะนำพาไปสู่ความทุกข์ผีสาวร้องไห้ออกมาด้วยความเศร้าโศกเสียใจก่อนจะนึกย้อนกลับไปในอดีตชาติเธอกับเอื้อยเป็นพี่น้องฝาแฝดที่รักกันมากวันหนึ่งทั้งสองได้ไปเล่นน้ำที่ริมโขงเธอเห็นน้องสาวของตัวเองที่กำลังจะจมน้ำจึงรีบกระโดดลงไปช่วยหญิงสาวพยายามพาร่างของตนและน้องแหวกว่ายกลับขึ้นฝั่งอย่างสุดชีวิตแต่ด้วยความเชี่ยวกราดของแม่น้ำโขงทำให้เธอไม่สามารถว่ายฝ่าไปได้ซึ่งวินาทีนั้นได้มีเรือของชาวบ้านแล่นเข้ามาเธอจึงออกแรงยกตัวน้องสาวส่งให้กับชาวบ้านช่วยไว้ได้ทันก่อนที่เรี่ยวแรงของเธอจะหมดลงและถูกทิ้งให้จมดิ่งสู่ห่วงลึกของแม่น้ำโขงด้วยความน้อยใจในโชคชะตาทำให้ดวงวิญญาณยังคงยึดติดอยู่ในลำน้ำโขงแห่งนี้ไม่นานผีสาวก็ได้ออกจากร่างของเอื้อยก่อนจะก้มลงกราบหลวงพ่อเป็นครั้งสุดท้ายแล้วร่างนางก็ค่อยๆหายไปรุ่งเช้าวันต่อมายายจันและเอื้อยพร้อมกับกลุ่มชาวบ้านได้ทำบุญใหญ่บริเวณริมแม่น้ำโขงเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่เหล่าพูดผีวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในลำน้ำแห่งนี้หลังจากนั้นหมู่บ้านริมโขงแห่งนี้ก็ไม่พบเจอกับดวงวิญญาณผีร้ายอีกเลยก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องพูดแม่น้ำโขงหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ